ส่งงานคันที่ 2 จากจันทบุรีนะคะคันนี้เนี่ยเป็นรถของสวนทุเรียนทะเลจันทร์ฝากไปติดตามช่องพี่เขาด้วยนะคะนี่ผู้ติดตามเขาน่าจะเยอะกว่าเราอีกมั้งนี่นะคะนี่เขามีพวกทุเรียนไร้หนามอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะมาเดี๋ยวพามาดูกันว่าวันนี้พี่นิวเขาจัดอะไรบ้างแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ออกป้ายแดงมาแล้วก็วิ่งมาทำที่นี่เลยเนาะไม่วิ่งมาแค่260กิโลเองมาดูล้อยางกันล้อนะคะ WP 910 20 กว้าง 10 ET ลบ 24 นะคะส่วนยางก็ 33 12.5 ขอบ 20 มาดูงานแต่งซุ้มกันดีกว่าดูด้านหลังนะคะปิดเก็บงานเรียบร้อยนะคะด้านหน้านี่ค่ะด้านหน้าเรียบร้อยเลี้ยวไม่ติดนะคะช่วงล่างนะคะโอเพนเดอร์ซับแทงปรับได้8ระดับแล้วก็มีเพิ่มสปริงนะคะลูกหมากกันโค้งนะคะแล้วก็ดอกเพาอยู่ด้านในนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นขับ4ก็จะเหมือนตัวคันอีซูซูเมื่อกี้แหละต้องเปลี่ยนดอกเพาด้วยนะคะก็จะยื่นออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับ Revo 4x4 ต่อกันที่บันไดไฟฟ้านะคะสุดหล่อของเราตัวนี้เลยเปิดปั๊บเนี่ยค่ะเปิดตัวด้านหลังเนี่ยค่ะรองรับน้ำหนักได้300โลนะคะตัวนี้ทนทานลุยน้ำได้นะคะก็มีประกันด้วยแต่ว่าจริงๆรถที่ร้านเนี่ยใช้มาเข้าปีที่3แล้วก็ยังไม่เคยมีปัญหาขนาดเอาไปลุยคลองมาเดืองมาด้วยก็ไม่มีปัญหานะคะเดี๋ยวมาฟังอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเลยมาดูกันท่อ HKS นะคะท่อเดี่ยวซูมให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวพาฟังเสียงท่อกันเสียงจะเป็นแนวทุ้มๆสปอร์ตนะคะตัวนี้ไม่เกิน95เดซิเบลนะคะถูกกฎหมายโอเคเดี๋ยววันนี้ลูกค้ายังไม่กลับไปเที่ยวต่อโอเคก็เดี๋ยวฝากติดตามแฟนเพจของลูกค้าด้วยนะคะใครที่ชอบทานทุเรียนเนี่ยก็เข้าไปดูได้พี่เขามีขายใน Facebook ด้วยแต่ว่าให้ระวังดีๆนะมันมีเพจปลอมด้วยนะคะเดี๋ยวให้พี่เขามาเม้นในใต้คลิปละกันใครสนใจก็เข้าไป follow ได้เลยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ